เซ็กส์ของแม่เนี่ยมีความเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนไหมเหมือนกับว่าเริ่มมาแอคทีฟอีกรอบเป็นยังไงบ้างแม่คิดว่าการที่ลูกดูดนมทำให้นมหยาดปะวันนี้มีเคสใหญ่โตที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะมีคำถามคุณหมอก่อนที่จะไปตรวจอะไรเงี้ยควรล้างกีก่อนนะคะ Hello and welcome to I Can Teach นะคะ ยินดีแม่เราไม่ต้องช็อกอีกรอบแม่ ดู I Can Teach ทุกวันแหมครั้งก่อนพี่แกมาออกSex Ed Akatisha EP เก่านะคะกลับไปดูได้ Congratulation มากเพราะแม่กลับมามี Active มีเซ็กซ์อีกรอบอย่างเงี้ยคนก็ตื่นเต้นก็เลยแบบวันนี้ก็เลยมากลับมาดูว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างมาดูแบบเคสอีกรอบนึงว่ามีความแบบอัปเดตชีวิตยังไงกับเรื่องเซ็กซ์บ้างเซ็กส์ของแม่เนี่ยมีความเปลี่ยนไปจากครั้งก่อนไหมเหมือนกับว่าเริ่มมาแอคทีฟอีกรอบเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนเราไม่มีนะเราก็จะปล่อยตัวทำอะไรก็ได้ผมเผาลุงลังเล็บไม้เล็บมือแต่พอมันมีฮอร์โมนเพศหญิงขึ้นมาเยอะอ่ะเหมือนเราเป็นโสดอ่ะมันจะอยากสวยอยากอะไรอยากมีชีวิตอยากมีคนเคียงข้างอยากมีแฟนอะไรมันก็จะพัฒนาตัวเองอ่ะแล้วทีนี้จิตใจมันก็จะดีมันก็รู้สึกว่าเป็นสาวอีกรอบโอเคไม่คือฉันอยากจะทำแบบสตอรี่นะแม่น่ะมีชาติตอนอายุ24ก็คือเด็กเลยแล้วหลังจากนั้นมันก็จะแบบว่ามีแจนมีอะไรเงี้ยแม่ก็มีลูกเลี้ยงน้องอย่างเงี้ยแล้วน้องดูดนมแม่ถึง7 ขวบแม่คิดดูดิอันเต็มปากแม่คิดว่าการที่ลูกดูดนมทำให้นมหยาดปะคือการกินนมอ่ะนมมันจะกลับมาอยู่ที่เดิมมันไม่ได้เล็กหรือใหญ่ขึ้นแต่ทีนี้ร่างกายมนุษย์มันมีเซลล์มีฮอร์โมนอ่ะมันไม่เหมือนลูกโป่งขนาดนั้นมันก็ยังคงอยู่เพียงแต่ว่าเราต้องไปทำท่าบริหารออกกำลังกายกินอาหารที่ดีช่วยได้เยอะปัญหาหน้าอกยานเป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายคนกังวลใจโดยเฉพาะผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์บางคนถึงขั้นไม่ยอมให้ลูกดูดนมเลยเพราะกลัวหน้าอกยานค่ะแต่จากผลวิจัยพบว่าการให้นมลูกไม่ใช่ปัจจัยที่ทำให้หน้าอกยานเพราะสาเหตุหลักๆเกิดจากขนาดของหน้าอกที่ขยายและบีบตัวของต่อมน้ำนมในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ต่างหากส่วนสาเหตุสำคัญอื่นๆที่ทำให้ผู้หญิงหน้าอกยานจะมาจากหน้าอกที่ใหญ่เกินไปน้ำหนักตัวเยอะหรือการลดน้ำหนักผิดวิธีสูบบุหรี่และอายุที่มากขึ้นนั่นเองค่ะแล้วเรามีอยู่ช่วงหนึ่งที่แม่เหมือนกับบอกว่ารู้สึกว่าช่องคลอดมันหย่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนลูกโป่งแหละคือจะให้มันเหมือน25 20มันก็ไม่ได้เนาะมันก็เราก็อายุ50อัพอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับมันก็เหี่ยวลงมาไปตามเนื้อหนังมังสานะแม่ว่านะแม่ก็เลยบอกใครช่วยฉันทีลิฟต์อัพอะไรประมาณนี้ไม่ใช่จริงอ่ะตามอายุของคนเราผู้หญิงอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นนะเนาะตามอายุไขของคนธรรมชาติแหละมันก็จะมีแบบว่าบางทีมันต้องมีเอ็กซ์ไซส์ช่วยด้วยและบางครั้งมันก็ต้องมีตัวช่วยที่แบบอาจจะเป็นผ่าตัดหรือมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่มาเมืองไทยครั้งนี้ไม่มีแพลนอะไรแม่ก็จะมาแบบมาลิฟต์อัพดิแม่อยากทำทำไมแม่ถึงคิดว่าอยากจะรีแพร์ตอนแรกมันมีความรู้สึกมันไม่มั่นใจอ่ะพอจะไปมีแฟนมันรู้สึกว่าของเราไม่ดีพอไม่สวยพอมันความมั่นใจมันหายไปในขนาดคนมั่นใจนะคือก็เลยอยากทำให้มันแบบมันดีขึ้นมาน่ะถ้าเกิดแม่สนใจแบบนี้เอาอย่างนี้ตัวเชเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคุณหมอก็ไม่รู้มากงั้นเราไปที่โรงพยาบาลไปคุยกับคุณหมอเลยดีกว่าเราไปปรึกษาดูแล้วก็เผื่อคุณผู้ชมอยากดูหรือมีคุณแม่หรือว่ามีคนที่คิดอยากจะทำเนี่ยก็ลองมาดู EP นี้ได้นะจะมีประโยชน์ค่ะไปดูกันเลยเราจะมาทำอะไรกันคะลูกจะไปเดินแบบที่ไหนเนี่ยเราก็อยู่ที่ศูนย์ศัลยกรรมตกแต่งทางนารีเวชนะคะก็คือพาแม่มาดูแลน้องสาวเพราะว่าเธอคอมเพลนเหลือเกินว่าน้องสาวเธอต้องการแบบให้มัน freshen up หน่อยเพราะว่ากลับมามีแบบ sexual activity ในชีวิตเพราะงั้นเราไปกันเลยไหมคะลูกอยากเจอคุณหมอมากๆแล้วค่ะเดี๋ยวสั่นน้องสั่นเดี๋ยวกลัวน้องจะสั่นแรงกว่านี้นะคะเพราะน้องสั่นเยอะเหลือเกินต้องรีบพาน้องไปเจอคุณหมอนะคะไปเลยค่ะไปเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอสุชายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มีเคสใหญ่โตที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะเคสนั้นก็คือแม่หนูนะคะแม่บอกเขาไปว่ามาหาคุณหมอทำไมก็มีลูกหลายคนเนาะ3 คนทีนี้ก็มีปัญหาเรื่องน้องสาวนะคะก็หย่อนยานไปตามแรงโน้มถ่วงแรงกายกระทำชำเราโอเคการใช้งานเนาะประมาณนี้ก็เดี๋ยวถ้าไม่งั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจภายในดูก่อนนะครับเพื่อดูว่าความหย่อนคล้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงดีไหมครับได้ค่ะมีคำถามคุณหมอก่อนที่จะไปตรวจอะไรเงี้ยควรล้างกีก่อนนะคะเดี๋ยวเรามีข้างในมีห้องน้ำอยู่ในห้องตรวจภายในอยู่แล้วครับแล้วก็อาจจะซับให้แห้งอะไรธรรมดาไม่มีอะไรครับLet's go ค่ะ
ที่ตรวจคุณแม่แล้วนะครับ ค่ะ ก็ถามว่าความหย่อนคล้อยเนี่ยก็ถือว่าในระดับกลางๆนะครับ ค่ะ ไม่ได้เยอะแยะอะไรมากคราวนี้ถามว่าพอมีผนังช่องคลอดหย่อนคล้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการทำรีแพร์เราอาจจะแบ่งง่ายๆออกเป็น 2 แบบนะครับ ค่ะ แบบที่ 1 เป็นแบบดั้งเดิมที่เขาทำกันมานมนานแล้วนะครับ อือฮึอือฮึ หลักการก็คือว่าเขาจะใช้มีดเลเซอร์ไปตัดผนังช่องคลอดด้านล่างเอาส่วนเกินทิ้งไปแล้วก็เย็บด้วยไหมละลายถ้าทำไปปุ๊บเนี่ยคุณน่าจะมีแผลเป็นทางยาวภายในช่องคลอด โอ้ ซึ่งไหมกว่าจะละลายหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2 เดือน ปัญหามันคือหลังทำไปแล้วจนถึง 2 เดือนเนี่ยคุณแม่จะต้องมีการปฏิบัติตัวป้องกันไม่ให้ไหมฉีกขาดไม่ให้แผลมันแยก อืม หมอตามไปดูที่บ้านไม่ได้ถูกไหม ไม่ เพราะฉะนั้นต่อให้หมอผ่าตัดดียังไงเนี่ยถ้าคุณแม่ไม่ได้ปฏิบัติ 1 2 3 4เนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อน อืมค่ะ ถามว่าภาวะแทรกซ้อนพวกนี้คืออะไรคือเรื่องแผลแยกไหมฉีกขาดแผลติดเชื้อแล้วก็มีเลือดออกอันนี้มันมีอีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่2เนี่ยซึ่งหมอคิดว่าเหมาะกับคุณแม่ตรงนี้นะครับ ค่ะ โดยหลักการก็คือว่าเราจะใช้ตัวเลเซอร์ตัวหนึ่งเข้าไป ค่ะ ยิงกระตุ้นผนังช่องคลอดตลอดแนวเลยนะครับ ค่ะ โดยเลเซอร์ตัวนี้ไม่ได้ทำให้เกิดบาดแผล เพราะฉะนั้นหลังทำคุณแม่ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติได้เลยนะครับ ค่ะ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนแน่นอนข้อดีนะครับ คุณหมอคะถ้าหลังจากเราทำวันเนี้ยหลังจากไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยสามารถไปตีกอล์ฟได้เลยใช่ไหมคะ เอาวินาทีเลยไหมแม่ ได้ เขาไม่กี่วันนะ จริงๆได้ครับได้ครับ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ไม่มีแผลแล้วก็หลังทำก็ไม่มีความเจ็บปวดอะไร อ๋อก็ ยา คือ แก้ปวดก็ไม่ต้องกิน โอ้ ยาฆ่าเชื้อก็ไม่ต้องกินครับ ค่ะ ครับ แล้วเครื่องมือนี้ที่มันเข้าไปข้างในอ่ะมันเหมือนกับว่าใส่จูเทคโนโลยีเข้าไปในช่องคลอดเหรอคะ อ๋อโอเค เครื่องเลเซอร์ เข้าใจแล้วคืออย่างนี้ครับ ก็คือมันจะเป็นแท่งที่สอดเข้าไปในช่องคลอด แล้วเขาจะยิงเลเซอร์360องศา ว้าว นั่นหมายถึงว่าตัวเส้นรอบวงตัวผนังช่องคลอดเนี่ยจะได้รับการกระตุ้นให้มีกระบวนการสร้างคอลลาเจนทั้งหมดนะครับ คุณหมอ ครั คะ บ อันนี้คือเป็นคำถามที่แบบว่าพิเศษแล้วก็แบบคืออยากรู้มาก หลังจากการทำเนี้ย ครับ แบบจะมีเพศสัมพันธ์เลยได้ไหมคะ ครับ ก็จริง คุณดูรีบนะคะ คุณดูจะรีบมากเลยนะคะ ๆ จริงๆอย่างนี้ครับก็คือมีเพศสัมพันธ์ได้ แต่ว่าอาจจะรอสักเดือนหนึ่งเพื่อที่รอเวลาให้คอลลาเจนเขาสร้างนะครับ อ่าฮะ มันก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแต่จะบอกว่าถ้าถามผมแนะนำว่าถ้าจะมีก่อนมีได้ แต่ถ้าต้องการรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงก็จะรอหลัง1 เดือนไปแล้ว ค่ะ ก็เป็นอย่างนั้น งั้นตอนนี้เราสามารถเริ่มทำได้ไหมคะ ได้ครับ โอเคค่ะ โอเคโอ้ขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตื่นเต้นมากทีละแม่ ลูก แม่ ลูกแม่โอ้ยออกมาประตูถึงกำลังเลยแม่ แต่แม่เราจะได้เจอกันอีกไม่นาน จ้ะลูก พรุ่งนี้ฉันจะมารับแม่ แล้วแม่จะมีกีที่สวยงาม โอ้โห นิชาคะคุณหมอทำแค่20 นาทีก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ20 นาทีแม่จะได้โทรศัพท์รอนะ โอเค thank you ลูก กีสวยเจอกัน 20 นาทีโอเคค่ะ เสร็จแล้ว ความรู้สึกแม่เป็นยังไงแม่ โอ้เหมือนจะอยากจะเริ่มใช้งาน อยากจะเริ่มใช้งาน โอ้แม่นี่ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ยอายหมอเขาไหมอ่ะ เขาเห็นหมดแล้วตอนนี้เลิกอายแล้ว อันนั้นจะถามเลย ระหว่างทำแม่รู้สึกยังไง ระหว่างทำอ่ะมันเป็นเหมือนกับมันตื่นเต้นอ่ะมันก็จะอุ่นๆเข้าไปแล้วยาชากับตัวที่ใส่เข้าไปมันก็จะเหมือนกับแสบๆคันๆตุงๆอะไรเงี้ย คุณหมอ ครั คะ บ แล้วขอถามนะคะ เห็นว่าทายาชาด้วย ครับ แปรยาชาหรืออะไรเงี้ยทำยังไงคะ procedure เป็นยังไง จริงๆแล้วก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นหัตถการที่ไม่ได้มีแผล จ้ะ ไม่มีการเย็บไม่มีอะไร ค่ะ เลยเพราะฉะนั้นการป้ายยาชาเนี่ยเราป้ายเฉพาะปากช่องคลอด อืม จะสังเกตว่าบริเวณปากช่องคลอดตอนที่ทำคุณแม่จะรู้สึกอุ่นๆ ค่ะ แต่ข้างในตอนทำข้างในคุณแม่ไม่รู้สึกเลยนะครับแล้วก็พอยาชาออกฤทธิ์เนี่ยเราก็พอเริ่มทำเราก็จะสอดตัวยิงเลเซอร์เข้าไปลึกสุดก่อน
จากนั้นก็เริ่มยิงมาเรื่อยๆครับยิงมาเรื่อยๆแล้วก็ถอย 0.5 เซนแล้วก็ยิงถอย 0.5 เซนแล้วก็ยิงไปจนตลอดแนวช่องคลอด บางคนเนี่ยสนใจที่จะตกแต่งแบบภายนอก ครับ ค่ะเหมือนกับว่าตรงระเบียงอะไรอย่างเงี้ย ตรง ค่ะ ระเบียงครับก็มีครับก็มีทางที่โรงพยาบาลที่ศูนย์ก็มีครับแต่ว่าไม่ใช่ในแง่เรื่องของความรู้สึกทางเพศแต่ในแง่ looking looking มากกว่า การ ใช่ แบบ ใช่ ดูให้มันดูสวย หรือว่า งาม บางทีบางคนมีอาการเสียดสี ต้องการจะมาตัดให้มันสั้น จะได้ไม่เสียดสีเวลาใส่กางเกงรัดๆออกกำลังกายอะไรพวกเนี้ยครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ Fun fact แคมของน้องสาวเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้มีเอกลักษณ์เฉพาะบุคคล เพราะรูปทรงและขนาดของแคมของแต่ละคนจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปตามกรรมพันธุ์ค่ะ แต่พอผู้หญิงเริ่มโตขึ้น น้องสาวเริ่มได้ใช้งานทำให้ผิวหนังบริเวณแคมเริ่มเสียหาย จนบางคนเรียกมันว่าปีกผีเสื้อ บางคนแคมอาจจะเปลี่ยนรูปทรงตอนโต เพราะการคลอดลูก การบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ การลดน้ำหนักอย่างรวดเร็ว และอายุที่มากขึ้นทำให้เนื้อเยื่อแคมเล็กเกิดการขยายตัวและหย่อนยานค่ะ ในปัจจุบันถ้าใครมีปัญหาน้องสาวมีปีกและรู้สึกไม่มั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็สามารถมาปรึกษาหมอเฉพาะทางได้ค่ะ เพื่อแนะนำและทำการตกแต่งปรับทรงแคมที่เราต้องการได้ค่ะ อายุขนาดไหนทำยังไงถึงจะเหมาะสมอะไรคือ คนที่ทำรีแพร์เนี่ยนะครับก็ยังอยู่ในที่เราเรียกว่าเป็น active sexual life ถูกไหมฮะ20 กว่า 30 40 50 ก็ได้หมด ถามว่าวิธีไหนที่มันเหมาะ จริงเราก็คือต้องอยู่ที่ตัวของบุคคลคนนั้น ค่ะ ผมยกตัวอย่างสมมุติว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 30 ปี ค่ะ มีบุตร 2 คน 3 คนละสมมตินะฮะ ค่ะ ไม่ได้มีแอคทิวิตี้ออกกำลังกายมาก แล้วตรวจแล้วช่องคลอดเขาค่อนข้างจะหลวมเยอะก็จะเลือกแบบตัดถูกไหมฮะ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันถ้าเกิดสมมติผู้หญิงอายุ 30 ปีเหมือนกัน แต่เขาแอคทีฟเรื่องออกกำลังกาย แล้วเขาเพิ่งคลอดบุตรมาแค่คนเดียว อาจจะเลือกที่ไม่เจ็บตัวก็ได้ หนูมีคำถามสำคัญเลยของวันนี้ ครับ มีการรีแพร์รูตูดไหมคะ ไม่แน่ใจว่าไม่มีนะครับคือเนื่องจากว่าตรง เผื่อไงเผื่อเขาไปทำแล้วสมมติว่าเคสที่เคยมาเนี่ยเคสคนไข้ที่อายุมากสุดอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ ที่ผมเคยทำก็ประมาณ65 ปี โอ้ เราต้องบอกว่าเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ในผู้หญิงที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติเหตุผลเพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยยาวนานขึ้นคนไทยบางทีอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ค่อยเหมาะสมหรืออะไรก็ตาม แต่ว่าในต่างประเทศแล้วถือเป็นเรื่องปกติ งั้นคุณหมอรอดูเลยค่ะ100 ปีแม่หนูก็มา รอรับเคสเลยนะคะทำทุกปีจนอายุ101แล้วเราเหมือนกับเคสแบบอายุน้อยอะค่ะเป็นเท่าไหร่คะที่เริ่มทำ 20 กว่า มีเคสที่บางคนเช่นเขาแต่งงานกับคนนี้ไปแล้วอายุสมมติ25 23 25แล้วปรากฏว่าเขาจะไปมีคนใหม่เขาก็มาทำเลเซอร์อันนี้เพื่อความมั่นใจ โดยธรรมชาติมันก็จะว่าตอนที่อายุยังน้อยๆมันก็จะมีความเอลาสติกของ ใช่ ความ ใช่ คือตอนแรกนะชากับแม่เนี่ยก็คือมีความแบบเครียดกันนิดนึงสเตรสนิดนึงว่าหุ้ยจะผ่าตัดมันจะแบบเรื่องใหญ่ทุกคนแล้วเรื่องน้องสาวด้วยความที่แบบแม่ก็ไม่เคยฉันก็ไม่เคยเป็นฟีลแบบว่าโอ้ครั้งแรกโซนไซดิ้งนะคะแต่พอได้มาคอนซัลท์กับคุณหมอแล้วเนี่ยรู้สึกแบบสบายใจมากเพราะว่าเขาก็แนะนำได้ดีมากเลยว่าของเคสคุณแม่เนี่ยต้องทำอะไรแบบไหนและอยากจะบอกนะสำหรับคนอื่นที่สนใจจะมาเนี่ยมันคือเคสต่อเคสมันไม่ใช่ว่าอุ๊ยสิ่งที่คุณแม่ได้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นแบบว่าเขาต้องมาดูก่อนว่าร่างกายคุณเป็นยังไงต้องการอะไรมีโกอะไรยังไงก็มาคุยกับคุณหมอได้นะคะคอนซัลท์ให้คำแนะนำดีมากเลยค่ะ ที่เรียกยันฮีก็คือแบบว่าเหมือนกับเรารู้จักชื่อนี้มานานมากกว่าเป็น10 ปีแล้วก็เราก็รู้ว่าเขามีความมาตรฐานสูงมากคือความปลอดภัยเนี่ยคือเราต้องห่วงมากที่สุดเพราะว่าหลังจากเราทำอะไรไปเราก็ไม่รู้พอมาเจอคุณหมอก็แบบรู้สึกอบอุ่นมากคุณหมอให้คำแนะนำที่ดีแบบก็เลยแบบโอ้ขอบคุณ แล้ว มาก ที่ห้องผ่าตัดเป็นไง ๆแล้วพอเข้าไปที่ห้องผ่าตัดคุณหมอก็ไปรอไปคุยไปแล้วเชิญนะคะคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วห้องผ่าตัดก็ใหญ่สะอาดสะอ้านอันนี้คุณแม่คอนเฟิร์มนะคะดูแลดีมาก ใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้ทางข้อมูลด้านล่างนี้เลยนะคะที่นี่ที่ยันฮีค่ะคุณหมอคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ครับ ถ้าชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากคอมเมนต์ไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะแล้วก็ see you next time See you bye แม่ถามจริงๆฉันมีคำถามพิเศษให้แม่แม่รอได้ไหมแม่ ไม่แน่ใจ พยายามได้ไหม จะมีความพยายาม แม่ก็ทำอย่างอื่นดิ ทำอย่างอื่นใช่ แม่ก็ไปดูอาเคนติชาแม่ก็เก่งเรื่องอื่นด้วย ก็ทำอย่างอื่นได้เนาะก็โอเค